สวัสดีครับผมนิวครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้งานนะครับ Sound Library นะครับ Sound Library นะครับมีหน้าที่ไว้สำหรับเวลาเราจะนำ Sound Effect นะครับลงมาใช้ในไทม์ไลน์นะครับเราสามารถใช้ Sound Library นะครับในการเซิร์ชหาไฟล์ที่เราต้องการได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องมา Import ไฟล์เข้าในโปรแกรมตลอดเวลานะครับผมเราจะไปดูวิธีการเซตอัพกันนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเซตอัพ Sound Effect Library ก่อนนะครับผมจะมาที่ Project Manager นะครับแล้วก็เลือก New Database นะครับเราจะต้องสร้าง Database สำหรับการเก็บ Sound Effect Library นะครับผมก็จะกด Create นะครับตั้งชื่อนะครับผมจะตั้งชื่อว่า SFX แล้วก็ Library นะครับในส่วนของที่เก็บนะครับผมก็จะเก็บไว้ในนี้นะครับ Create นะครับเมื่อเรา Create เสร็จแล้วนะครับผมจะกลับมาที่ Database เดิมนะครับแล้วก็เลือก Project เดิมนะครับเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเรามาเพิ่ม Sound Library นะครับลงไปใน Library กันดีกว่านะครับผมก็จะเปิดไปที่หน้า Sound Library ตรงนี้นะครับผมจะกด drop down ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก Database ที่เราเพิ่งสร้างนะครับไว้สำหรับเก็บ Sound Library นะครับผมก็เลือก SFX Library นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะกด add library นะครับเพื่อ add file นะครับหรือว่า import ไฟล์เข้าไปใน library นะครับแล้วก็ไปที่เก็บไฟล์ Sound Effect ของผมนะครับนี่นะครับเมื่อเราเจอโฟลเดอร์ที่เราเก็บ Sound Effect เสร็จแล้วนะครับเรากด Open ได้เลยนะครับเมื่อสแกนเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับเราสามารถลองใช้งานได้เลยนะครับอย่างเช่นนะครับผมต้องการจะใช้งานเอฟเฟกต์นะครับที่มีชื่อว่า fly นะครับผมแค่พิมพ์คีย์เวิร์ดคำว่า fly นะครับ fly นะครับแค่นี้นะครับเราก็จะมีเสียงนะครับที่ขึ้นมาที่มีคีย์เวิร์ดคำว่า fly แล้วนะครับเราสามารถนะครับดับเบิลคลิกนะครับแล้วก็พรีวิวก่อนได้นะครับจะเปิด Unmute นะครับเราสามารถพรีวิวก่อนได้นะครับเมื่อเราเจอเสียงที่เราต้องการจะใช้งานนะครับเราก็สามารถคลิกแล้วก็นำลงมาใช้ในไทม์ไลน์ได้เลยนะครับผมก็จะคลิกแล้วก็ลากลงมาในไทม์ไลน์นะครับเพียงเท่านี้นะครับก็เสร็จสิ้นสำหรับการใช้งาน Effect Library แล้วครับขอบคุณครับ